สวัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับกับช่อง YouTube 365ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นวันนี้ผมจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับในช่วงวันที่12 ถึง 18 เมษายน 2560นะครับเรามาดูว่าท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นใน7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอย่างที่บอกเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์แค่7 วันสิ่งใดดีให้ท่านรีบทำนะครับให้เริ่มทำเลยแต่สิ่งใดที่ไม่ดีเรามาระวังให้มากยิ่งขึ้นพอผ่านพ้น7 วันเกณฑ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านนี้ต้องไปเข้าไปพัวพันไปผูกพันนะครับกับเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องค่อนข้างเยอะต้องระมัดระวังนะครับพอช่วงนี้ท่านเข้าไปดูแลไปเทคแคร์ครอบครัวญาติพี่น้องเนี่ยบางทีมันมีสิ่งที่ทำให้ท่านถูกใจก็ดีไม่ถูกใจก็ดีเนี่ยนะครับก็อย่าได้น้อยอกน้อยใจนะครับเอาเป็นว่าทำตามหน้าที่ทำเพราะเราเป็นเทศกาลนะครับไปทำแล้วเอาเน้นความสุขเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไปคาดหวังนะครับท่านก็จะนอยนะครับกับสิ่งที่ท่านทำแล้วคนอาจจะเห็นความดีที่ทำบ้างไม่เห็นความดีที่ทำบ้างก็อย่าไปคิดมากนะครับเอาเป็นว่าเราทำเพราะความสุขเราไม่ได้ทำเพราะจะให้คนอื่นมาชมนะครับถ้าคิดแบบนี้แล้วมันก็จะมีความสุขมากๆนะครับและช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงของการที่ท่านต้องเข้าไปดูแลเทคแคร์แล้วมันใช้เงินเยอะนะครับต้องบอกว่าวันนี้ที่นอยนี่ไม่ใช่หรอกครับลงทุนแล้วซื้อของฝากก็แล้วไปกินก็แล้วแต่ไม่มีใครมีความสุขไม่มีใครพูดถึงแล้วท่านก็เลยรู้สึกไม่โอเคเอาเป็นว่าถ้าท่านจะทำอย่าได้แคร์ว่าใครจะชมหรือไม่ชมอย่าได้แคร์ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นถ้าท่านจะทำให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านมีพระคุณกับท่านไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องต่างๆนะครับทำด้วยความรู้สึกจากข้างในทำด้วยใจนะครับแล้วท่านจะมีความสุขมากนะครับแล้วช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่ากลับไปบ้านแล้วที่บ้านนั้นมีอัฐิบรรพบุรุษนะครับแล้วก็จะมีประเพณีในการทำบังสกุลอะไรต่างๆนะครับก็ไปทำบุญให้ท่านด้วยนะครับช่วงนี้พอทำบุญให้ท่านเสร็จอุทิศบุญให้ท่านนะท่านรู้สึกจะได้สัมผัสแปลกๆนะอาจจะได้เลขแปลกๆได้โชคแปลกๆอาจจะหาเลขนะครับจากอัฐิบรรพบุรุษป้ายรูปภาพท่านลองไปดูนะครับก็เลยจะมีโชคฟลุกๆอย่างนั้นอย่างคาดไม่ถึงนะครับก็ลองดูนะครับเรื่องของการเงินช่วงนี้นะครับการเงินท่านก็โอเคนะครับดีอยู่นะครับแต่เป็นการใช้เงินแบบระมัดระวังค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะช่วงนี้การใช้เงินเนี่ยนะครับก็เป็นการระมัดระวังใช้ในรูปแบบเดิมๆมาใช้ไปเถอะนะครับคือท่านมีระเบียบการใช้เงินดีอยู่แล้ววางแผนการใช้เงินดีอยู่แล้วแต่บางทีบางครั้งบางคราวเนี่ยในช่วงนี้ที่ระมัดระวังคืออย่าไปเผลอตกปากรับคำในเรื่องไม่เป็นเรื่องมันเป็นการใช้เงินนอกเหนือจากสิ่งที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับอันนี้อาจจะทำให้ท่านทุกข์ได้นะครับก็วางแผนให้ดีเมื่อวางแผนแล้วก็ให้หนักแน่นในแผนที่วางไว้นะครับอย่าไปเผลอปากตกปากรับคำกับใครโดยเฉพาะเวลาไปรวมญาติรวมสังคมแล้วบางทีไปเผลอตกปากรับคำนะครับมันก็จะกลายเป็นเสียตังค์นะครับหรือใช้ตังค์เกินกว่าที่เราคาดไว้เพราะจริงๆเราก็เผื่อส่วนที่เราจะไปพบปะสังสรรค์ญาติพี่น้องอยู่แล้วแต่บางทีมันมีกิจกรรมพิเศษอะไรขึ้นมามันก็เรียกว่าเกินกว่าที่ตั้งใจนะครับอาจจะทำให้ท่านทุกข์ได้นะครับเรื่องของการงานนะครับช่วงนี้ท่านใดที่ยังทำงานแล้วกลับมาก่อนวันที่18 เมษายนการงานโอเคครับได้รับความยอมรับดีงานโดดเด่นงานยังมั่นคงงานยังค่อนข้างว่าเครดิตในงานท่านดีมากเลยนะครับแต่ถ้านะครับท่านที่ยังพักผ่อนอยู่ยังอยู่บ้านต่างจังหวัดอยู่หรืออยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมครอบครัวอยู่นะครับยังเป็นช่วงวันหยุดจนถึงที่18 เมษายนอยู่ช่วงนี้ท่านโอเคมากครับเพื่อนๆยอมรับสังคมยอมรับแต่เวลาที่สังคมยอมรับหรือท่านต้องออกไปพบปะสังคมกับเพื่อนพี่น้องค่อนข้างเยอะแต่อย่าลืมนะครับการออกไปพบปะสังคมเพื่อนพี่น้องหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องกันเนี่ยมันก็ต้องใช้สตังค์มันรับปากแล้วนะครับจะไปยังไงก็ดูแลเรื่องสตังค์ให้ดีอันนี้ห่วงนะครับเพราะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันเป็นช่วงใช้ตังค์จริงๆนะครับพอเป็นช่วงใช้ตังค์เสร็จเดี๋ยวพอหลังเทศกาลมันจะหงอยไงเพราะสำหรับท่านที่มีครอบครัวได้จะหงอยหนักเพราะอะไรไหมครับพอหมดเทศกาลสงกรานต์ปุ๊บนะครับก็จะมีเทศกาลหนึ่งครับเทศกาลจ่ายค่าเทอมของลูกนะครับถ้าเวลาท่านที่มีลูกนะครับค่าใช้จ่ายลูกก็จะมารอกันเลยหลังจากสงกรานต์นะครับบริหารจัดการให้มันดีๆนะอย่าประมาทหรือเลิกกับการใช้ชีวิตนะครับเรื่องของความรักสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่นะครับช่วงนี้รักหวือหวานะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรเยอะนะครับแล้วก็ระมัดระวังของรักสามเศร้าอันนี้ต้องบอกเลยนะครับคนที่เข้ามาจีบสำหรับคนโสดแล้วมีคนเข้ามาจีบนะครับเช็คให้ดีๆว่าเขามีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่านะครับมีเกณฑ์จะเจอรักสามเศร้าค่อนข้างมากนะครับหรือมีเกณฑ์ที่เราจะพลาดพลั้งเสียท่าเสียทีกับเขาค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงเทศกาลอย่างนี้นะครับนะคนเราวัยรุ่นหนุ่มสาวก็รู้ๆกันอยู่นะครับดูแลตัวเองให้ดีนะอย่าประมาทเลินเล่อนะครับแต่สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้รักโอเคมากนะครับพากันไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์ไหว้พระขอพรจะดีมากนะครับต้องบอกเลยว่าพาไว้ทั้งครอบครัวเลยนะเวิร์กสุดๆกลับไปดูแลผู้มีพระคุณนะครับกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราของแฟนนะครับแล้วก็กลับพากันไปเข้าวัดทำบุญนะครับดีสุดๆเลยช่วงนี้เป็นโชคเป็นก็เรียก
เป็นโชคหนุนนำชีวิตทำแล้วจะเป็นกำลังหนุนนำให้ชีวิตพบเจอกับเรื่องดีงามได้ง่ายมากนะครับอันนี้คือท่านที่มีครอบครัวแล้วนะครับแล้วด้านสุขภาพล่ะสุขภาพระวังเรื่องของโรคลมนะครับลมในตัวลมในท้องนะครับความประมาทเลินเล่อพลัดตกหกล้มที่สำคัญอีกประการหนึ่งสำหรับวัยรุ่นนะครับสุขภาพวัยรุ่นระวังเรื่องการทานของมึนเมาเยอะๆแล้วมีการแพ้นะครับเช่นบางคนแพ้แอลกอฮอล์นะครับแพ้ช่วงนี้อย่างเช่นตอนนี้เป็นช่วงสังสรรค์ใช่ไหมบางคนที่มีโรคภูมิแพ้อยู่กับตัวระมัดระวังนะครับบางคนทานแล้วลืมคิดแพ้แอลกอฮอล์แพ้อาหารทะเลแพ้อะไรประมาณพวกนี้นะครับแพ้อากาศแพ้ควันบุหรี่แพ้อะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเลยอาการพวกนี้มันจะกำเริบได้ค่อนข้างง่ายพอมันกำเริบแล้วไม่มีความสุขนะเที่ยวก็ไม่มีความสุขเป็นเทศกาลที่ไม่มีความสุขเลยนะครับถ้าสุขภาพเราไม่แข็งแรงก็ฝากบอกไว้ว่าช่วงนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์นั้นดูแลสุขภาพตัวเองดีๆเยอะๆนะครับก็จะช่วยได้นะครับได้ค่อนข้างมากและทำให้เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งความสุขของท่านและครอบครัวนะครับนี่คือบทวิเคราะห์ของท่านที่เกิดวันที่ 12 วันศุกร์นะครับวันที่ 12-18 เมษายน 2560 นะครับก็บทวิเคราะห์ใดเป็นเรื่องดีเก็บไว้นะครับแล้วก็รีบกอบโกยรีบทำนะครับบทวิเคราะห์ใดเป็นข้อเตือนนะครับพึงระมัดระวังเราอยู่เหนือดวงชะตาเราต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับก็คือทราบแล้วนะครับอย่าประมาทกับชีวิตนะครับท่านใดชอบบทความที่ผมวิเคราะห์แล้วยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับกดติดตามไว้นะครับพอกดติดตามปุ๊บจะมีเครื่องหมายระฆังขึ้นมามีเครื่องหมายระฆังกดเครื่องหมายระฆังด้วยนะครับก็จะมีการเตือนเวลามีบทวิเคราะห์ใหม่ๆเข้าไปนะครับแล้วก็สะดวกเมื่อไหร่ให้ชมกันแล้วก็ถ้าชอบบทความแบบนี้กดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับผู้อื่นกดแชร์ผมด้วยได้เช่นเดียวกันนะครับและขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขกับเทศกาลวันสงกรานต์ปี 2560 นะครับพบกับผมใหม่ได้ในครั้งหน้าสวัสดีครับ